นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับซีรีส์เรื่อง Kidnap the Series นะฮะรับจ้างรัก EP ที่22นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าตอนจบนะครับผมดูจากตัวอย่าง EP ก่อนเนี่ยคือหวานมากหวานสุดๆเลยแทบไม่มีดราม่าแล้วเพราะผู้ร้ายถูกจับผู้ร้ายถูกฆ่าตายไปแล้วนะฮะ EP นี้มาจุกๆกับความหวานของเขาทั้งสองคนกับความรักของเขาทั้งคู่นะระหว่างตัวมินนะครับผมแล้วก็คิวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากับตอนจบของ Kidnap the Series ครับผม EP 22แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับตอนจบ Kidnap the Series ไปเลยแค่โดนถักนิดเดียวเองอยากเป็นจริงๆนะพระเอกตัวบางกระสุนเนี่ยพี่ก็ผิดเองแหละพี่คิวไม่ได้ผิดอะไรเลยคนพวกนั้นน่ะผิดผมจะคอยสนับสนุนพ่อเองครับกูก็ทำมึงเจ็บอ่ะกูเลยออกมาชงกาแฟกินนะที่ผ่านมาไม่เคยอยากสร้างปัญหาให้มึงเลยนะแต่แผลทั้งหมดของตัวกูก็เลือกที่จะทำมันเองกูไม่ต้องการให้เห็นมึงเป็นอะไรไปไง2 สัปดาห์ต่อมาโอเคมาจะกำจัดโรคที่ตัวเองเป็นปัญหาอยู่ไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวเสร็จแล้วพาไปหาอะไรอร่อยกินไม่ว่าครั้งหน้าแต่มาด้วยตลอดแล้วนะสัญญายิ้มหน่อยยิ้มอีกคุณฮาริสยืนยงวิสุทธ์เชิญที่ห้องตรวจได้เลยค่ะเชิญค่ะคิวรีบหนีไปขอโทษนะครับที่ผมหายไปนานเลย งั้นนักจิตขอถามหน่อยได้ไหมว่าอะไรทำให้คิวกลับมา
ความรักทำให้คิวกลับมา นักจิตครับ มันผิดไหมครับ ถ้าผมอยากจะดีขึ้นเพื่อคนอื่นนะครับ ไม่ผิดเลยคิว บางคนอยากจะหายเพื่อแมวแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำแค่กลับมานักจิตก็ดีใจแล้ว เรามาลองพยายามกันอีกครั้งหนึ่งนะ ครับผม not anymore อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ น้องชายของแฟนผมประสบอุบัติเหตุจนต้องผ่าตัดเปลี่ยนเครื่องกระตุ้นหัวใจ ตอนแรกทุกอย่างเหมือนจะดี แต่ผ่านไปไม่กี่วันร่างกายของเมนก็ต่อต้านเครื่องนั้น แล้วอาการก็ทรุดลงไปครับ เม่นรีบหายอ่ะ ฉันรอไปเอาควาเล่นกับแกอยู่นะ หายอยู่แล้ว จนคุณหมอต้องตัดสินใจให้เมนผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจร้องไห้ทำไมพึบต้องขับผมมาหาพี่นะ หมอครับ เป็นยังไงบ้างครับ หมอยินดีด้วยนะครับ คนไข้ปลอดภัยแล้วครับ การผ่าตัดสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณมากเลยครับหมอเบนหายเว้ย และสุดท้าย การผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดี จากผลตรวจตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ ร่างกายของน้องอธิพัฒน์เข้ากับหัวใจดวงใหม่ได้ดีครับ แล้วหลังจากนี้ต้องดูแลน้องเป็นพิเศษไหมครับ โดยปกติคนป่วยที่ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกตินะครับ ไม่ต้องระวังเรื่องของการใช้เครื่องกระตุ้นแบบเดิมแล้ว ชีวิตแบบคนปกติ ใช่ครับ อันนี้หมอหมายถึงว่าคุยโทรศัพท์ได้แบบคนปกติ ครับ ใส่หูฟังบลูทูธต่อยมวย ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกีฬาได้ วิ่งเล่นได้ ชีวิตแบบคนปกติเลย ใช่ครับ ทุกอย่างเลยฮะ แต่ขอให้แผลหายดีก่อนนะครับ ครับหมอ ขอบคุณมากค สุ รับ ดท้ายน้องเมนก็จะไปที่ผ่าปันดาว เม่นเป็นหายนะ ได้หัวใจมาจากครูเทียนหรือเปล่า ไม่ใช่ เก่งมากเลยนะเม่นต่อไปนี้ใช้ชีวิตแบบคนปกติได้แล้วอะหัวใจที่ได้มาก็ใช้คุ้มดีนะเปลี่ยนให้คนหนึ่งรักษาเรื่องสองคน แต่ต่อจากเนี้ยพี่มินก็ใช้ชีวิตแบบคนปกติได้แล้วนะ พี่มินรู้ไหม พี่มินเป็นพี่ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ เก่งมากเลยนะแล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้มีอะไรให้นักจิตช่วยคะ มันพอจะเป็นไปได้ไหมครับ นักจิต ถ้าผมไม่อยากฝันร้ายอีกแล้ว คิวแค่ละมัวฝันร้ายไม่มีอะไร
ผมอยากให้มินเป็นอิสระจริงๆครับ ที่ผ่านมา ผมไม่เคยสนใจใครเลย ไม่สนใจแม้กระทั่งชีวิตของตัวผมเอง แต่ตอนนี้ครับต่อให้ผมต้องคุกเข่าขอร้อง ขอให้นักจิตช่วยผมหายดีขึ้น ผมก็จะทำครับ คิวตั้งใจขนาดนี้ ครั้งนี้ต้องดีขึ้นแน่ คราวนี้ผมอยากจะดีขึ้นจริงๆครับ เพื่อให้มินได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆสักที ๆ งั้นเราไปเริ่มต้นที่สาเหตุกันใหม่ไหม คิวช่วยเล่าเรื่องฝันร้ายให้หมอฟังอีกทีได้ไหม ครับคุณหมอ ถ้านักจิตใช้ไพ่ในการทำนายด้วยนะ มันทำให้นักจิตเจอปัญหาของคนไข้ได้เร็วขึ้น เก่งมากน้องคิวคนเยอะแยะโรงพยาบาลอายอะไรไหนคนไม่เห็นมีคนเลยอายทำไมเนี่ยฮะไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยกล้องเยอะแยะกล้องไหนกล้องเก่งมากนะ ไม่ใช่ความลับอีกต่อไปมันใช่ความรักฉันแน่ใจจากคนไม่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจรักพาฉันได้มาพบเธอ ขอครบแล้วใช่ปะ จ้าดูมา3 รอบแล้ว เดี๋ยวถือเอง ไม่เอา หมอก็บอกว่าเราหายแล้ว แผลยังไม่ทันแห้งเลยทำเป็นเก่ง แล้วอุ้มเธอได้ทั้งตัวเลยนะ ไม่ทำแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วกลับบ้านกันไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง ขอฟูดากับพี่มินแล้วนี่ต้องกลับชลบุรีเลยหรือเปล่า คงกลับเลยแหละ กลับกรุงเทพจ้า บ้านเดิมจ้า จีนทำไมไม่ให้พี่ไปส่งที่บ้านเลยอ่ะ โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกพี่ แค่นี้เอง เดี๋ยวจีนเดินไปได้ เมนจะได้กลับไปพักผ่อน โอเค เอาจริง พอมาแถวนี้แล้วก็แบบคิดถึงบ้านเก่าของเราเหมือนกันนะ เนี่ยอยู่กันครบเลย จีนแวะมาเล่นด้วยกันที่บ้านก่อนสิ ก็อยากอยู่หรอกพี่แต่พ่อแม่เขารอกินข้าวอยู่อะ อ้าวเหรอ งั้นก็พาเม่นมากินข้าวที่บ้านด้วยสิ เห็นเม่นบ่นว่าหิวพอดีเลย เนี่ย ตอนเนี้ยรถติดมากเลย กว่าจะถึงบ้านอ่ะ เม่นหิวแย่พอดี เดี๋ยวพวกพี่2 คนอ่ะไปรอกันที่นู่นก็ได้ เราไปกินข้าวที่บ้านได้ปะ ก็แล้วแต่ อยากกินก็กิน ปัง ไม่ได้พี่บาย บ๊ายบาย บ้านน่ารักด้วยนะเนี่ยอ๋อไม่ใช่บ้านเดิมปวดหัว ฉันก็จำบ้านเดิมไม่ได้แล้วหน้าตา คิดถึงบ้านหลังนี้เหมือนกันเนาะ ขนาดกูมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานอ่ะ ยังรู้สึกผูกพันเลย มึงจะขนาดไหนวะ บ้านหลังนี้เป็นเหมือนตัวแทนพ่อกับแม่กูอะที่จริงก็มีคนมาขอซื้ออยู่บ้างนะ แต่กูทำใจขายไม่ได้อะการที่กูยังอยู่ที่นี่มันเหมือน กูยังรักษาอะไรบางอย่างที่พ่อกับแม่ทำไว้ให้เม่นได้บ้าง เม่นมันต้องอยู่แต่บ้านอะมีบ้านดีๆให้มันอยู่ชีวิตมันจะได้ไม่ดูแย่จนเกินไป แต่สุดท้ายนะ เงินที่ใช้รักษาเม่นจนหายอะก็คือเงินจากการขายบ้านหลังนี้ ลูกนี้กูตัดใจขายตั้งนานแล้วบิน กูขอพ่อกูแล้วว่าให้ยกบ้านหลังนี้ให้กู ชดเชยกับที่งานเขาทำกูเดือดร้อนอะแต่ถ้ากูจะพาแฟนสักคนมาอยู่ด้วย ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมิวไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย มิน กูถามมึงจริงๆนะ มึงอยากกลับไปอยู่ที่ชลบุรีจริงๆเหรอ ถ้า
ถ้าเหตุผลที่มึงไม่ได้อยากอยู่ที่เนี่ย เพราะมึงเกรงใจพ่อกูเรื่องบ้านนะมึงตัดทิ้งไปได้เลยนะ กูอ่ะก็ทำเพื่อตัวกูเองเหมือนกันสตูดิโอทำเพลงกูอยู่ที่นี่ เม่นเองอ่ะ จะได้อยู่ใกล้ขนมจีนด้วย ส่วนมึงอ่ะ จะได้กลับไปทำในสิ่งที่มึงรักไง แล้วหลังจากเนี้ยมึงไม่ต้องทำเพื่ออนาคตของเม่นแล้วนะ ถ้ามึงอยากกลับไปทำงานที่กองถ่ายจริงๆอะเราลองมาเริ่มต้นใหม่กันที่นี่กันไหม ทุกอย่างจบได้ด้วยเงิน เห็นไหม แล้ว ล่ะ ตัวเธอจะรู้บ้างไหม ทีเนี้ยมึงก็เลิกกูไม่ได้แล้วนะกูไปบ้านเป็นตัวประกัน ถึงไม่มีบ้าน กูคงไม่เลิกกับมึงหรอก เธอรู้บ้างไหม รู้ใช่ไหมถ้าให้พูดคงไม่ไหวแล้วตัวเธอจะรู้บ้างไหม ฉันจะไม่ได้พูดไป ไม่ได้แปลว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้วเธอรู้บ้างไหม รู้ใช่ไหม ฉันขังใจเอาไว้ไม่บอกเธอ ที่กูโทรไปของานพี่เจมส์อ่ะเขาให้มาแล้วนะ แต่เขากำชับกูว่าให้เอามึงมาด้วยอ่ะ กูไม่รู้ว่าทำไมอยู่กับมึง จะหลอกกูไปเป็นซอมบี้อีกปะเนี่ย นายรู้ ขับดี อีกแล้วนะ งานอะไรเนี่ยพี่เจมส์ไม่เห็นมีทีมงานสักคนเลย งานกูเองเนี่ยแหละ ฮะ คืออย่างงี้เว้ย กูเนี่ยได้ไปรู้จักกับนายทุนคนหนึ่งที่เขาอยากจะทำหนังพอดี แล้วเขาเนี่ยกำลังมองหาไอเดีย แล้วก็ทีมอยู่ กูเลยกะว่าจะลองทำเดโมเพลอตไปขายดู แต่ว่ากูก็ต้องขายผ่านก่อนไง กูถึงจะมีเงินถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยมีกู มึง แล้วก็น้องคิวที่กูกล้าใช้งานฟรี เฮ้ย เดี๋ยวพี่ ที่ผมโทรไปหาพี่ว่าขอโอกาสอ่ะหมายถึงว่าขอโอกาสให้ผมทำงาน ไม่ใช่ขอโอกาสให้ผมทำงานให้พี่ฟรี เฮ้ย ๆใครบอกว่าฟรี เดี๋ยวกูให้ค่าตัวมึง1,000 เท่าเลย จากตอนที่มึงเป็นเอ็กซ์ตร้า อ่ะ แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยกูมีอยู่1,000อะเอา1,000ก่อนได้ปะไม่หักค่าเปอร์เซ็นต์ด้วย โอ้ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย กลับมาก่อน คิดซะว่าทำงานแล้วโอกาสก็ได้อะ โอ้โหทำงานแล้วโอกาส พี่สอนผมเองนะว่าใครพูดอย่างเงี้ยให้เลิกคบ เว้นกูไว้คนหนึ่งไม่ได้เหรอกูพูดได้ 1,000ใช่ไหม1,000ก็ได้ แต่เล่นเหี้ยห้ามว่านะ งานตามงบอ่ะ1,000 เออ กูรู้นะอ่ะเอาชุดไปเปลี่ยน ของมืองานเกงสีดำน้องคิวกางเกงน้ำเงินนะครับ อ่ะ นี่ครับ ห้องน้ำอ่ะ เชิญครับ 1,000ก็ต้องมาถกกางเกงในให้พี่เจมส์ดูอีกโอ้ย นอนลงมาก่อน เร็ว ประมาณนี้แหละ ก็คือเดี๋ยวซีนนี้เนี่ย มึงอยากคุยอะไรกัน มึงก็คุยไปเลยนะ กูใช้แค่ภาพ แต่ว่าขอแบบจับไม้จับมือกันรูปหัว อะไรเงี้ย เอาแบบหวานๆรักกันโอเคปะ โอเคครับ 1,000ใช่ปะเนี่ย ย้ำจังเลยนี่ นี่ใครบอกวะไม่ต้องทำอะไรเลยมึงรู้หัวกูแบบนี้น้อยจับมือไว้อย่างนี้ต้องมองตากูพอแล้วเดี๋ยวกูชวนคุยเองโอเคปะ and action ตอนที่มึงเรียนอยู่นี่มือยูนิฟอร์มแบบนี้เลยปะเนี่ยกางเกงน้ำเงิน ชุดนี้เลย เท่เลยดิ แล้วมึงว่าถ้าสมมติว่าเราได้เจอกันตอนสมัยเราเรียนแล้วชีวิตเรา2 คนไม่เป็นอย่างเงี้ยเราจะได้คบกันปะ กูไม่รู้เลยว่ะกูจะเจอมึงได้ที่ไหน ที่ไหนพิเศษงี้เหรอ หน้าอย่างกูเรียนพิเศษมากมั้ง หรือที่ชลบุรี ตอนแม่กูยังอยู่อ่ะพากูไปเทศกาลกูที่ชลบุรีแทบทุกปีเลย ถ้ามึงยังอยู่ที่นั่นน่ะแล้วมึงไปเที่ยวเทศกาลกูอ่ะเราจะเจอกันที่นั่นก็ได้
อยากไปไหมล่ะ ปีนี้เดี๋ยวพาไป ไม่อะเสียงพลุมันเหมือนเสียงปืนอะพอได้ยินแล้วในหัวก็คิดแต่เรื่องแย่ๆ กลับมาก็นอนฝันร้าย กูเลยไม่ได้ไปดูพลุแล้ว คัดก่อนเลย กูบอกว่าขอหวานๆมึงรู้จักไหมเนี่ย แล้วพวกมึง2 คนนี่จะนั่งเป็นหมางหน่อยกันทำไมครับ เอาใหม่เลย ครับดุจังเลยครับ ค่าตัว1,000เนี่ยมึงก็ช่วยพยายามให้กูหน่อยเนี่ยครับนะ โอเค ตั้งใจ เดี๋ยวกูหักตังค์แม่งเลย ยิ้มเยอะ อ่ะ เหมื ตา อ ม น มา คนที่กลัวอุ๊ยตายแล้วฉากนี้ ก็ตอนนี้เนี่ยคือสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวแค่วิ่งหนีไปเรื่อยๆในพงหญ้าน้องคิวเนี่ยวิ่งนำพี่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ถือกล้องวิ่งตาม ส่วนมึงไอ้มิน มึงวิ่งขนานกูไว้ แล้วเดี๋ยวพอกูให้คิวเนี่ยเดี๋ยวมึงก็วิ่งไปคู่กับน้องคิว คือผมวิ่งเท่ากับพี่เลย แล้วค่อยแซงขึ้นไป โอเค โอเคไหม ไม่โอเคเดี๋ยวเราถ่ายข้างนอกเอาก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกมิน พี่เจมส์กับมึงก็อยู่นี่มึงไม่มีอะไรหรอกมั้ง and action มิน พ่อครับช่วยผมด้วย พ่อ เป็นการย้อนฉากเดิม กลับไปแก้ที่ต้นเหตุ ของการกลัวเสียง ยูโอเคไหมเนี่ยคุยดิไม่เป็นไรคุยดิหายใจค่อยๆหายใจเป็นไงบ้าง โอเคแล้วเว้ยมิน ไม่น่าไปได้แล้ว โอ้ทีนั้นน้องคิว ไม่รู้ว่ามีทอม่านี่หว่าเพราะว่าทำไมเล่นดีจังกำลังจะท้าบทามเข้าวงการเลยนะเนี่ย พอเลย คิว ขอโทษนะ ที่พามาเล่นอ่ะไม่เป็นไรเลยแต่จริงกูเองก็อยากรู้เองด้วยว่ากูไปรักษามาแล้วอะอาการเป็นยังไงบ้าง แต่ดูจากวันนี้แล้วไม่น่าหายง่ายๆว่ะ น้องคิว ฟังพี่นะ ชีวิตคนเราเนี่ย มันก็เหมือนกับคุกกี้กล่องแดงนั่นแหละ เพราะว่าแม่งก็ต้องมีสักครั้งอะที่เราเปิดมาแล้วเราเจอกับคุกกี้จริงๆ ไม่ใช่แค่เข็มกับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่เรายังไหว ก็ลองเปิดมันไปเรื่อยดูก่อนอย่าเพิ่งท้อเข้าใจไหมครับทำเฮียอะไรเนี่ย ถึงจะดูเพี้ยนๆหน่อยอ่ะแต่กูเห็นด้วยกับพี่เจมส์เขานะลองใหม่ไปเรื่อยๆมันต้องมีทางที่ดีขึ้น ใช่ทีแม่งหลอกด่ากูใหญ่เลยเวนเฮ้ยคนเขาอุตส่าห์หางานดีๆมาให้ นี่หรองานดีๆ ไม่ใช่ครับ ที่จริงเนี่ย กูไปเจอมางานหนึ่งด้วย ว่ามึงน่าลองไปแคสนะ งานหนังอะบทเพื่อนในทีมพระเอก เป็นบทที่แบบคนดูจะรัก แล้วมึงก็ตายตอนหนังได้จบบทแบบนี้มึงดังง่ายนะเว้ย มันเป็นหนังแอคชั่นด้วย มึงทั้งหน้าตาดี แล้วก็เคยเป็นสตันท์แมนมาก่อน กูว่าน่าจะได้เปรียบ
แต่บทแบบนี้มันใช้ความสามารถเยอะมากเลยนะพี่ มันจะไม่ยากไปสำหรับผมหรอ อย่าลดเพดานตัวเองสิลูก มิน โอกาสมาแล้ว มึงฟังกูนะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันเป็นแบบพอโอเครู้เข้าใจ มินมึงก็ไปลองหน่อย กูอยากเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเป็นค่าตัวกูวันนี้ได้ โอเค กูว่ากูต้องลองเหมือนกันว่ะ อยากเห็นชีวิตกูเป็นคุกกี้อ่ะ ขอบคุณมากพี่ มึงเล่นกับผมเถอะแบบผมด้วยสตาร์หรอกปะจริงเลยจริงเราจริงกันได้แหละทุกคนนี้อาสัญญาบอกว่าจะต้องคุณ น้องมินอธิคุณครับ ผมครับ โอเคป่ะด้านในครับ ได้ครับ น้องมินนั่งก่อนนะครับ อันนี้พี่เด้งครับผู้กำกับของเราทำไมไม่รักษาคำพูดเลยอ่ะมินลุงจะกลับมาที่กองกูอีกนะ คนที่เคยทำเอาไว้ สวัสดีครับ น้องมินดูบทไปแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ขอบทคืนนี้ก่อน เดี๋ยวเทคแรกน้องมินเล่นเป็นตัวเองเลยเนาะถ้าพร้อมแล้วบอกพี่นะครับ ได้ครับ พร้อมครับ โอเคครับ พร้อม and action รีบตัดเถอะขอโทษครับพี่ ผมขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ เชิญโอเคครับ โอเค พร้อมแล้วครับ พร้อม and action พวกมึงรีบกลับออกไปเถอะ แบกกูไปด้วยจะตายเอาเปล่าๆ กูพูดจริงๆนะ ยอมรับความจริงไว้ได้แล้ว แล้วทิ้งกูไว้ที่นี่ แล้วสัญญากับกูว่าจะไม่เป็นแบบกู ไม่ต้องเสียสละอะไรเพื่อใครทั้งนั้น เพราะสุดท้ายแล้วตอนที่ต้องตายอยู่ที่นี่คนเดียวแม่งไม่คุ้มค่าอะไรเลยวะ ฝากใช้ชีวิตที่เหลือแทนกูด้วยนะ ครับโอเคครับ จริงๆใช้ได้เลยนะ แต่พี่ขอนอกเรื่องนี้นึงนะ น้องจำพี่ได้ใช่ป่ะ จำได้ครับพี่ แล้วน้องก็จำได้ใช่ป่ะว่าน้องเคยสร้างเรื่องอะไรไว้บ้าง จำได้ครับ พี่จะไม่ถามนะว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เพราะเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว แต่น้องบอกพี่สิว่าพี่จะมั่นใจได้ยังไง ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีก ก่อนอื่นเลยวันนั้นผมต้องขอโทษจริงๆครับ ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ผมโตขึ้นกว่าวันนั้นมากแล้วครับ และผมสัญญาครับพี่ ว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก ขอโทษครับ ฮะ รอบก่อนทำให้งานเขาเสียหายไง ชิวกูทำได้แล้ว กูได้บทนั้นแล้ว เฮ้ย จริงดิ จริง เก่งมาก เก่งขนาดเนี้ย ขอรางวัลได้ปะ นโปเก่งมากลูก อยากได้อะไร จะมั่มๆแล้วลูก ถ้ารู้สึกว่ากลัวจนร่างกายไม่ไหวก็บอกนะ เดี๋ยวกลับมานั่งดูในรถกันก็ได้ แล้วปิดหลังคาเอา ขอรางวัลทั้งทีอ่ะทำไมมึงไม่ขอให้ตัวเองวะ มึงไม่ได้ชอบดูซะหน่อยนี่มิน ใครบอก กูชอบดูกูจะตาย กูแค่ไม่อยากให้มึงเสียสิ่งที่มึงชอบไปแล้วเพราะเรื่องในอดีตอะกูจะดูแลมึงเอง ทั้งตอนที่ดูพูอยู่ แล้วถ้ากลับไปมึงนอนฝันร้ายอะกูจะปลอบมึงเอง โอเคไหม
ลองดูนะ พร้อมยังเราบอกแล้วนะ ไม่เป็นไร แค่เสียงกูเองลองบอกจริงๆแล้วนะ ฉันอยากกลัวปูบ้างเลยอะนี่เสียงปุ๊บหอมนี่เสียงปุ๊บหอมนี่เสียงปุ๊บหอม ก็ดูบ้างดูอยู่ดิ ก็คือหายกลัวไปเลยจ้ะเพอแก้มช้ำได้หมดแล้ว เอาจริงๆ ถ้าเวลามึงได้ยินเสียงปังปังแล้วมึงคิดถึงพวกหรือว่าคิดถึงเรื่องของวันเนี้ยมันจะดูนะ จากคนไม่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจรักฉันไม่มาพบเธอ มึงเก่งขึ้นมากเลยนะ สงสัยที่กูไปหานักจิตมา มันได้ผลวะ ให้มึงทำอะไรบ้าง ก็ถ้าเป็นครั้งล่าสุดเลยอ่ะเขาให้กูลองวาดภาพในความคิดขึ้นมา วาดภาพความทรงจำที่มันทำร้ายเราลงไปในสี่เหลี่ยม แล้วค่อยๆทำให้สี่เหลี่ยมมันเล็กลง เล็กลง แล้วก็ให้ภาพนั้นอ่ะ เล็กลงตามสี่เหลี่ยมไป ให้ลองจินตนาการว่าให้เอาสี่เหลี่ยมนั้นอ่ะใส่ลงไปในอะไรสักอย่างเพื่อมันแน่นหนามากๆประโยชน์มันทิ้งไปในที่ที่ มันจะไม่กลับมาหาเราอีกอ่ะ ให้กันว่าดใส่มือกูมา เดี๋ยวกูเอาไปทิ้งให้ ยาวหน่อยนะ ได้เลย เป็นการทำที่แบบจริงๆหลักการอาจจะไม่ค่อยได้ผลนะ เพราะการจินตนาการแบบมันยาก อ่ะวาดของมึงด้วยดิเดี๋ยวกูไปทิ้งให้เหมือนกัน เพราะการจินตนาการมันอยู่ในระดับความคิด แล้วความคิดไม่สามารถสั่งจิตใต้สำนึกได้ เรียบร้อย พร้อมยัง ไป เย้ออกไปหมดเลยออกไปหมดเลยเอ้ยแล้วไม่ต้องกลับมาอีกไม่กลับมาอีกด้วย สิ่งที่ช่วยได้คือนี่มากกว่ากำลังใจ ความต้องการลึกๆคือต้องการทำเพื่อคนที่เขา มิ้ รั น ก รู้ไหมตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นอ่ะ กูไม่เคยคิดเลยนะว่ากูจะกลับมามีความสุขได้เท่าแต่ก่อนอ่ะ แต่วันนี้กูโคตรมีความสุขเลย กูก็เหมือนกัน ไม่เคยคิดเลยเหมือนกันว่าจะเลิกโทษตัวเองได้ เลิกคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสุขอันที่สำคัญนะ จะรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีมึงขอบคุณนะคิว กูก็ขอบคุณมึงเหมือนกัน กูรักมึงนะ กูก็รักมึง อย่าทำให้ฉันผิดหวังก็มีใครให้รักมันดีอย่างนี้เพิ่งรู้ว่าเจอกับเธอคนนี้ไม่จะต้องเสียก็จะลองเสียแค่เพียงเธอเดินไปกับฉันก็มีเธอ โอ้ เพิ่งรู้ว่าดีอย่างนี้ นึกว่าจะจบกระจูบโอ้ ดีกว่าตอนนั้น การมีเธอเพิ่งรู้ว่าดีอย่างนี้ ตอนนี้มันดีกว่าตอนนั้น ฉันจะเสี่ยงเพียงได้รักสักครั้ง เพราะเธอสำคัญ
มากพอ จากครั้งที่แล้วคิวเป็นไงบ้างคะ ผมว่าผมดีขึ้น 4 เยอะเลยนะครับ เดือนต่อมา นักจิต ดีขึ้นจนผมได้สังเกตเห็นชีวิตคนรอบตัวผมเพิ่งได้รู้ว่าช่วงที่ผ่านมา ชีวิตของแต่ละคนเปลี่ยนไปเยอะมากเลย แม่นอยู่คนเดียวได้ นี่กำลังไปเรียนแล้วเนี่ยแต่แค่นี้ก่อนนะ จะสายแล้ว มีทั้งคนที่สมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจมานาน เย็นนี้เลิกเรียนแล้วไปเที่ยวอควาเรียมกัน อันนี้นะครับ เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ครับ ผลงานจากผมเลยนะครับใจพี่ อันนี้คือเห็นงี้เพื่อนผม2 คนเองนะพี่ แป๊บ อุ๊ยแป๊บหนึ่งไหลพี่คุยพี่ดูก่อน มีทั้งคนที่ผิดหวัง เอาก็เปลี่ยนบ้างไง ลองดูก่อน แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ผมอยากจะขอลาออกครับ ลองไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง แบบที่คุณคชาเคยบอกครับ ได้สิ ขอแค่อย่ากลับไปอยู่ในที่แบบเดิมก็พอ ขอบคุณครับ มีทั้งคนที่อยากลองเริ่มต้นใหม่ คนที่รับโอกาสใหม่ ฮิวกูมีอะไรจะอวดด้วย อะไรอะ นี่มานะ เฮ้ย โปสเตอร์หนัง ใครเป็นพระเอกที่อยาก หน้า เห็น กู นะ ด้วย พอตั้งใจมองดูทุกคนดีๆแล้ว นักโลก ผมถึงรู้ว่าคนเราก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอด กูก็ไม่ได้จะอวดเหมือนกัน ไหน ฉันดู อะ ห ไร น้าพระเอกไม่ออกอ่ะ นักจิตเขาไปนัดกูแล้วนะ เขาบอกกูดีขึ้นแล้ว จริงนะเนี่ย และผมเองก็คงเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ไหน มันจะหวานเกิน เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่ะ เฮ้ย ไปลูกเฮ้ย อะไรเนี่ยพี่เจมส์ใจเย็นดิพวกมึงช้า ถ้าเข้าไปแล้วตายทันไง บทก็มีอยู่แค่นั้น อย่าเพิ่งสปอยดี โอ้ เออ ปอย โทษที ค่ะ เออไปเถอะเร็ว5 คนครับ ได้ไหมดีกว่า ส่วนเรื่องที่ผมจะหายจากแผนในอดีตได้จริง ๆ หรือเปล่า คำตอบก็ยังคลุมเครือ โคตรเท่ แต่ต่อให้วันนี้ผมยังไม่หายดี ผมก็ยังยิ้ม หัวเราะ และมีความสุขกับคนที่ผมรักได้ พอคิดได้อย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัว กว่าจะมาได้นะมึง เก่งมากมึงช่วยตัวเองว่ะหยุดทะเลาะกัน แล้วก็รีบหนีออกไปได้ละ หล่อชิบหายกู คนอะไรไม่ชมตัวเองวะ คนไหนคือเรา นี่พวกมันมาล้อเราแล้วใช่ไหม ไม่มีภาพขึ้นมาแล้ว ถ้าเวลามึงได้ยินเสียงปังแล้วมึงคิดถึงกูหรือว่าคิดถึงเรื่องของวันเนี้ยมันจะดูรักมึงนะ เปลี่ยนภาพซ้ำใหม่ละ ผมละเมอน้อยลงแล้วครับ แต่ก็มีบางวันที่ยังฝันร้ายอยู่ จากนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะ แต่ว่า ฝันร้ายพวกนั้น มันทำร้ายผมไม่ได้แล้ว อ
นนี้ไม่มัดได้ปะอยากนอนกอดกันมากกว่า เดี๋ยวนอนฝันร้ายหรอก วันนี้เพิ่งไปดูหนังมาเองนะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงตื่นมาก็เจอมึงอยู่ดี น่ารักจัง อย่างนี้แล้วกันนะถ้างั้น โอเคไหม เป็นผูน้องหมาไปเลยจ้ะ ฝันดีนะ ทันทีครับ ถือไม้แขนหายจ้าฉันเคยเป็นแขนหายไปเลย พ่อ เราไปอยู่ในฝันเลยล่ะ งานเนี้ยจากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือ ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะ มันไม่มีอะไรอีกแล้ว อ้าวเมื่อคืนใส่เสื้อนี่ ตื่นมาเสื้อหาย คือ เมื่อคืนกูฝันถึงมึงด้วย ฝันดีเลยดิ ดีมากเลย แค่มีมือเธอที่เคยสัมผัสเป็นดังคำบอกรักที่ผูกใจ เสื้อมันหลุดไปไหนนะตอนกลางคืนเนี่ยไม่เข้าใจ แค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือให้เป็นคำสัญญาว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่เราจะมีแค่เรา เดียน เสื้อมันหลุดไปแล้วมันร้อนและอากาศเนาะ ไม่ต้องกลัวนะอยู่ข้างๆฉันไม่มีปัญหาใดที่ เทม สำ โป คัญ แทนเดอร์นี้นะครับผม ไม่กลัวที่ แต่ยังไม่มีตัวอย่างมา ไม่มีเธอแค่มีมือเธอที่คอยสัมผัสเป็นดังคำบอกรักที่ผูกใจ อย่างโอมเนี่ยผมก็โตขึ้นเยอะมากแทนที่ผมจะสปอร์ตเขากลายเป็นว่าเขาสปอร์ตผมในการที่ช่วยดูแลเพื่อนๆนักแสดงการทำงานที่ดีมากเรื่องนี้ เป็นคำสัญญา มิน กูขอร้องแหละบังถามพ่ออีก พอมันสนุกอะแล้วมันได้มาทำงานแล้วมันมาท
ำด้วยความสนุกแล้วอะไม่ใช่แบบเอ้ยมึงเอาอะไรมาขายกูว่าซีนนี้กูนี่มาขายมึงเล่นได้เปล่าขอบคุณต้องขอบคุณเกินค่าเนี่ยภูมิใจในตัวมึงเก่งมากขอบคุณมากเว้ย จริงๆเขาเป็นพาร์ทเนอร์ที่เข้าขากันได้ดีนะเราว่านะคือรู้สึกว่าในการแสดงของเขาเนี่ยโอมที่มีประสบการณ์เยอะมากแล้วก็เล่นเก่งมากเนี่ยขณะที่ตัวของเล้งนี่เป็นเรื่องใหม่เรื่องแรกเปิดซิงเลยเนี่ยเราว่ามันต้องแบบใช้ความเป็นพาร์ทเนอร์สูงมากในการที่ตัวของโอมจะส่งพลังหรือส่งอะไรบางอย่างให้กับตัวเล้งอะนะในการที่แสดงออกมาได้เราว่าคิดว่าแล้วเราก็เห็นจากในภาพแหละที่เราดูมาตลอด12 EP เนี่ยว่าโอมเขาแบบใช้พลังในการส่งอะไรบางอย่างไปให้เล้งเขาสามารถที่จะ react กลับมาแล้วมันทำให้อารมณ์สองคนมันซิงค์กันได้แล้วว่าตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยรวมถึงเล้งเนี่ยจริงๆแล้วน้องยังพัฒนาได้อีกนะครับผมนี่สำหรับเรื่องแรกนะก็ถือว่าโอเคทำได้ดีมากๆเรารู้สึกว่าน้องอ่ะยังเล่นอ่ะเข้าถึงอารมณ์ก็จริงแต่อารมณ์ยังอยู่ข้างในอารมณ์มันเหมือนยังอยู่ข้างในมันยังไม่เอ็กเพรสออกมาผ่านสายตาผ่านความรู้สึกมันหมายความว่าคนดูอ่ะยังสังเกตอาการของเขาอ่ะสิ่งที่เขาแสดงออกมาผ่านแบบการแสดงอ่ะเรายังดูไม่ออกว่าเขารู้สึกอะไรกันแน่เรายังดูไม่ออกว่าเขารู้สึกแบบไหนมันทำได้แค่ให้บริบทช่วยพาไปแต่ขณะที่เราดูโอมอ่ะก็เราจะเห็นว่าบางทีบทที่มันอยู่เฉยๆแต่เรารู้เลยว่าตัวละครเนี่ยกำลังรู้สึกเสียใจเศร้าเครียดกดดันอึดอัดอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เวลามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่สายตาของการแสดงมันจะแตกต่างกันนะเนาะแต่สำหรับตัวของเล้งเนี่ยรู้สึกว่าเรารู้สึกไปกับบริบทรู้สึกไปกับความอินเนอร์ของเขาแต่มันเหมือนยังเก็บอยู่ข้างในมันยังไม่สามารถจะถ่ายทอดออกมาผ่านสายตาผ่านกล้ามเนื้อบนใบหน้าได้ละเอียดขนาดนั้นต้องฝึกเพิ่มอีกนะฮะสำหรับเรารู้สึกว่าทำได้ขนาดเนี้ยเก่งมากแล้วก็ส่งมาดีมากเราว่าข้อดีของตัวเล้งสิ่งที่ทำได้ดีอย่างหนึ่งในจาก EP นี้ที่เห็นแล้ว EP หลาย EP ผ่านมาคือแต่ละ EP ต้องยอมรับว่าเขาเป็นบทที่เครียดแล้วก็มีรอยยิ้มไม่ได้เยอะไม่ได้มีความสุขมากแต่พอเขาเล่นบท EP เนี่ยเขามีความแบบยิ้มเยอะมีความสุขมากนะครับผมมันมีฉากที่ทำให้เขารู้สึกว่ารักโรแมนติกมีความสุขรู้สึกว่าพอเป็นโหมดแบบเนี้ยตัวของเล้งทำได้ดีมากๆแล้วก็เล่นออกมาได้แบบน่ารักเล่นออกมาได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันมีความแบบความรักต่อคนตรงหน้าจริงๆอะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่เล้งสอบผ่านแล้วก็น่าจะเหมาะกับบทที่มันดูเป็นรอมคอมกว่านี้แล้วอันนี้อาจจะเป็นบทที่มันจริงจังไปกับเล้งก็ได้สำหรับการเป็นเรื่องแรกเนาะถ้าเป็นรอมคอมกว่านี้มีความโรแมนติกน่ารักกว่านี้เราว่ามันจะทำให้เข้ากับบุคลิกและสายตาของเขาที่เขาแสดงออกมามากขึ้นไปอีกก็ถือว่าแสดงว่าแต่ทำให้เราเห็นไงว่าเขาเล่นอย่างนี้ได้แสดงว่าเขาต้องเล่นอย่างอื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะเห็นการพัฒนาต่อไปในตัวเล้งหรือเปล่าเนาะจากนี้ต่อไปนะฮะโอเคส่วนเรื่อง EP นี้ก็จบแล้วเนาะก็หวานเหมือนที่ทุกคนเข้าใจนะครับผมว่าตอนจบเนาะแต่ก็เป็นการเคลียร์ปมทุกอย่างในใจ EP นั้นมันคือการที่ตัวร้ายตายไปแต่ EP นี้ก็คือการที่ตัวร้ายที่อยู่ในใจtrauma หรืออะไรต่างบาดแผลที่อยู่ในใจมันได้หายไปเรียบร้อยแล้วมันก็มันกลายเป็นสิ่งที่มีภาพจำมาทดแทนแล้วรู้สึกว่าเรื่องพยายามมีความแบบเป็นรีเสิร์ชแหละเกี่ยวกับการแบบรักษาหรือเกี่ยวอะไรหานักจิตอะไรเงี้ยน่าจะมีการไปคุยกับนักจิตว่าเราจะรักษาคนแบบนี้ยังไงทรมาไงก็จะมีการแบบว่าจำลองวิธีการแบบว่านึกภาพนั้นให้มันดูเล็กลงเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยแต่สำหรับเรารู้สึกว่าวิธีการที่ทำให้คนเราหายจากการที่มีทรมาหรือบาดแผลแบบนี้ได้ดีที่สุดเลยมันก็อาจจะไม่ใช่มันอาจจะเป็นการที่ทำให้เราเข้าไปเปลี่ยนภาพความทรงจำตรงนั้นแต่การเปลี่ยนภาพความทรงจำในอดีตมันไม่ได้ง่ายๆนะฮะมันอยู่ในจิตใต้สำนึกเราไม่สามารถจะใช้แค่ความคิดเราไปเปลี่ยนมันได้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการคิดเป็นภาพนั้นเป็นรูปกรอบแล้วเล็กลงแล้วก็โยนมันทิ้งไปมันอาจจะยากในการที่เราจะไปคิดถึงระดับจิตใต้สำนึกได้แต่สิ่งที่ง่ายกว่านั้นคือการที่เขาต้องหาให้เจอว่าเขาลึกที่สุดของหัวใจเขาต้องการอะไรและเขารักอะไรแต่ว่าเคสของตัวของคิวที่มันง่ายก็คือการที่ว่าเขารู้ว่าเขาจะทำเพื่อใครเขาไม่อยากจะเป็นแบบนี้อีกแล้วเพื่อใครเขาอยากจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาจะยืนด้วยตัวเองได้นะเขาไม่อยากจะเป็นภัยให้กับใครอีกแล้วเขาอยากจะเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่อยากทำให้คนรักเขาเสียใจหรือต้องมาเป็นห่วงเขาพอมันมีอะไรบางอย่างที่มันทำเพื่อคนอื่นนะฮะมันจะมี passion บางอย่างที่มันอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกเหมือนกันที่เป็นความรู้สึกดีๆที่อยากจะทำให้ตัวเองหายจากอะไรบางอย่างเรื่องนี้คือพลังอย่างหนึ่งอีกอย่างนึงคือเขามีคนรักอยู่ใกล้ตัวเขาก็ต้องขอบคุณตัวละครอย่างมินที่อยู่ข้างๆเขานะฮะสิ่งที่มินทำแล้วว่ามันดีซะกว่าการที่นักจิตแนะนำอีกนั่นคือการที่เขาจะอยู่ข้างๆเสมอในเวลาที่มันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้จริงๆพี่ก็เป็นหมอดูเนาะและพี่ก็เคยเรียนจิตวิทยามาบางคนบอกทำไมพี่ทำดูวิเคราะห์จิตวิทยาได้ก็คือเรียนจิตวิทยามาบ้างหลายๆครั้งแล้วก็เป็นหมอดูด้วย
ที่มันสามารถที่จะทำให้คนน่ะมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่แค่ความงมงายสำหรับเราคือพี่ไม่ได้ดูดวงเพื่อความงมงายแต่เรารู้สึกว่ามันคือการแก้ไขแล้วมันคือการแก้ไขอะไรบางอย่างที่มันเป็นทรมาในอดีตพี่เคยช่วยคนหนึ่งรู้สึกว่าเขากลัวการตกน้ำมากเขากลัวการแบบว่าเขาเคยจมน้ำมาแค่บางทีน้ำรดหัวอาบน้ำมันก็กลัวน้ำแล้วเขารู้สึกแบบมันมีภาพอะไรบางอย่างเราก็นึกถึงตอนจมน้ำสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราให้เขานึกถึงอดีตเหมือนกันนั่นแหละแต่อย่าลืมนะฮะว่าเขาไม่ได้มีคนรักเหมือนตัวละครเนาะในเรื่องเนาะแต่สิ่งที่เราทำคือเราต้องทำให้เขาเห็นว่าการที่เขารู้สึกแบบนั้นตอนนั้นน่ะแล้วเขารู้สึกอะไรอึดอัดไหมอึดอัดใช่ไหมแล้วพอเขาอึดอัดมากๆแล้ววันนั้นเขาผ่านมาได้ยังไงให้เขานึกไปไกลกว่านั้นวันนั้นเขาก็ลุกขึ้นมานี่เขาก็สะดุ้งเขาก็ดีดตัวขึ้นมาจากน้ำแล้วเขาก็รอดมาได้แม้จะจมน้ำวันนั้นมีคนฉุดเขาขึ้นมานี่แล้วคนนั้นคือใครคือเราพยายามจะดึงความทรงจำตรงนั้นให้มันไกลกว่าเดิมแล้วพอมันไกลกว่าเดิมเราก็รู้แล้วว่านี่ไงวันนั้นนะที่คุณจมน้ำคุณอึดอัดมากเลยใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้นะเพราะว่าคุณน่ะมีคุณสามารถที่จะเอาตัวเองขึ้นมาจากตรงนั้นได้และเห็นแสงสว่างมันหมายความว่าคุณก็สามารถที่จะผ่านไปได้เหมือนกันด้วยตัวของคุณเองในตอนนั้นแล้วแต่แค่ภาพเขาถูกหยุดไว้แค่นั้นพอจบงานนี้ไปจำได้เลยว่าเขาก็มาขอบคุณว่าเขาหายเลยเขาดีขึ้นเยอะมากแล้วว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งอย่างหนึ่งที่มันเป็นการแก้ไขทรมาในอดีตนะนั่นคือการที่ทำภาพประทับใหม่หรือการที่เราเอาตัวเราในปัจจุบันกลับไปมองในอดีตในมุมมองใหม่เราว่าอันนี้คือสิ่งที่มันจะช่วยตัวของคิวได้ซึ่งคิวทำอย่างนั้นครบหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าตอนนักจิตเขาคุยอะไรกันนะแต่รู้สึกว่าสิ่งที่เรื่องมาถ่ายทอดออกมาคือนั่นการคือเขาไปเดินในทุ่งหญ้าใหม่พอเดินในทุ่งหญ้าใหม่เขาก็เหมือนเป็นการซ้ำแผลนั้นก็จริงแต่เขามองในมุมที่ต่างไปแล้วในความฝันเขาก็เปลี่ยนเหมือนกันที่เขามองมุมต่างไปแล้วว่าวันเนี้ยเขาไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะวันนี้เขาเรียกหาพ่อแต่วันเนี้ยเขามีแฟนของเขามีมินอยู่ข้างๆแล้วถ้าเราจะเป็นคนที่ไปเดินอยู่ในทุ่งหญ้าแบบนั้นเราจะสงสารเด็กน้อยคนนี้ไหมเด็กน้อยคิวที่ไม่รู้เดียงสาอะไรเลยแต่กลับต้องทรมานเพราะการที่ต้องวิ่งหนีเพื่อหาพ่อแล้ววันนี้เราโตแล้วเรารู้แล้วเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเรารู้จะทำยังไงเราสงสารเด็กคนนี้เนาะที่ยังกลัวอยู่กับแค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการวิ่งหนีวันนั้นพอเราเอาความเป็นมุมผู้ใหญ่ลงไปมองเราเอาความรักรูปแบบใหม่มันก็จะให้ตัวเราดีขึ้นได้อีกอย่างนึงที่เราชอบมากๆเลยคือการสร้างภาพประทับใหม่ลงไปการสร้างภาพประทับใหม่ลงไปมันคือการที่ในเมื่อคุณกลัวเสียงปืนแล้วทำให้คุณกลับไปนึกถึงฉากวันนั้นอีกเราก็ต้องเปลี่ยนเสียงปืนเปลี่ยนเสียงดังเนี่ยให้มันเป็นภาพความทรงจำใหม่ที่ไม่มีความสุขกว่าเดิมโดยการที่ชอบมากที่ตัวของมินเลือกที่จะใช้วิธีการว่าเขาไม่รู้หรอกนะวิธีการคืออะไรแต่เขารู้แค่ว่าถ้าคนที่เรารักได้ยินเสียงปืนและกลัวเขาก็อยากให้คนที่เรารักได้ยินเสียงปืนแล้วคิดถึงรอยจูบเขาคิดถึงหอมแก้มคิดถึงเขาหอมแก้มและภาพนั้นก็ส่งผลจริงๆนะรู้สึกว่ามันมีผลต่อตัวละครจริงๆว่าตัวละครก็จำภาพแบบไปเลยว่าฉันจะไม่กลัวอีกแล้วนะเพราะฉันมีคนนี้อยู่ข้างๆแล้วทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปืนหรือเสียงดังๆฉันนึกถึงฉากวันที่ไปดูพลุด้วยกันแทนเราว่านี่มันทรงพลังกว่าการที่ว่าเรามานั่งแก้หรือนึกหรือพยายามที่จะลืมมันมากกว่าแต่มันคือการที่ยอมรับแล้วเอาความเป็นเราในปัจจุบันเข้าไปจับมันมากกว่าหรือสร้างภาพใหม่ลงไปทับเราว่านี่คือสิ่งที่แบบว่าเขาถ่ายทอดออกมาแล้วทำให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มันรักษาได้จริงๆแล้วมันทำให้แล้วมันก็มีผลมากๆด้วยต่อตัวละครอย่างคิวให้คิวมันหายจากสิ่งนี้ดังนั้นกลับไปว่าแล้วมันหายเพราะอะไรล่ะก็หายเพราะความรักนี่แหละคือเขามีคนที่รักเขาคือถ้าเขาไม่มีตัวของมินเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาว่าโรคนี้ก็จะอยู่กับเขาต่อไปเนาะเพราะด้วยตัวเขาเองเขาคงจะนึกไม่ได้หรอกว่าใครอยู่ข้างๆเขาจะเปลี่ยนความทรงจำได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีใครมาหอมแก้มเขาเวลาเห็นพลุอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้แหละคือส่วนสำคัญใครเดียวกันตัวมินก็เข้ามาในชีวิตของตัวของคิวตัวคิวเข้ามาในชีวิตของตัวของมินแล้วตัวของคิวเองเนี่ยก็เข้ามาเติมเต็มหลายๆอย่างน้อยๆก็เรื่องเงินแหละการที่เขาเสียบ้านไปเพื่อรักษาน้องชายเขาถ้าเป็นเรื่องปกติคงจะเสียบ้านไปต้องหาเงินใหม่เนาะไปหาอยู่ที่อยู่อื่นเนาะแต่พอเขาได้คบกับตัวของคิวความรักที่คิวมีให้ต่อเขาการที่เขาเป็นคนที่ดูแลคิวได้ดีมากๆการที่เขาเป็นคนที่นิสัยดีมากๆไนซ์มากๆปกป้องคนนู้นคนนี้ไปทั่วมันก็นำพาเขามาสู่เรื่องแบบนี้ก็คือการที่เขาได้แฟนที่ดีและแฟนเขาก็ซัพพอร์ตเขาเหมือนกันในหลายๆด้านนั่นคือการที่ทำให้เขาได้อยู่ในกรุงเทพมีบ้านดีๆอยู่แล้วก็อยู่ข้างๆเขาทำให้น้องเขาแฮปปี้ขึ้นมันเข้ามาเติมเต็มหลายๆอย่างทำให้ตัวของความคิดของตัวของมินเองก็เปลี่ยนไปนะฮะจากมินที่มีปมด้อยกับน้องชายตัวเองแต่วันนี้เขาก็ได้คิวมาช่วยเติมเต็มและรู้แล้วว่าเขากักขังตัวเองไว้เหมือนกัน
โดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วมันก็ได้ปลดปล่อยออกมาใน EP 10เนาะก่อนหน้านี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะส่วนเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาพอสมควรแล้วค่อนข้างจะ complete ในตัวละครแหละว่าตัวละครมันแบบดีขึ้นเพราะคนรอบข้างดีขึ้นเพราะอะไรดีขึ้นเพราะความรักดีขึ้นเพราะคนที่เรารักเราว่าเรื่องพยายามจะสื่อสารแบบนี้ว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดมีความทุกข์ใดมีบาดแผลใดมันจะผ่านไปได้ถ้าเรารักในตัวของเรารักในตัวเองแล้วเรามีคนที่เรารักรออยู่เรารู้สึกว่าเรื่องอันนี้มันจะทำให้เราผ่านออกไปได้ง่ายขึ้นนี่คือบทสรุปที่เรื่องอยากจะให้แหละแต่ก็อาจจะให้ในมุมของงานที่แบบก็เห็นเลิฟซีนนิดนึงบนเตียงก่อนจบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจริงๆจะจบตอนยูยิงพลุยังได้เลยนะแต่ไม่เขาก็มาจบตอนที่แบบว่าอยู่บนเตียงแล้วชมเขางงมากว่าเสื้อหายไปไหนมันก็จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยมันละเมอถอดเสื้อแหละมั้งส่วนเรื่องเคมี2คนบอกว่าดีเนาะแล้วเขาเล่นเลิฟซีนกันดีมากเลย2คนนะทั้งโอมแล้วก็เลงเนาะเล่นดีมากคือชอบเลยรู้สึกว่ามันดูแบบดูเป็นแฟนกันจริงๆอะไรเงี้ยอีกโอมหนึ่งนะโอมทีนะฮะโอมทีกับน้องเชลซีเนาะแล้วว่าตัวโอมทีนี่ก็คือเขาเป็นตัวละครหลักที่ไม่เป็นส่วนเติมเต็มหรือเชื่อมอะไรหลายๆอย่างให้กับตัวละครโอมกับเล้งในเรื่องรู้สึกว่ามันทำให้มินกับคิวได้มาเจอกันมินกับคิวได้มีจุดร่วมกันนั่นคือมีเม่นอยู่ตรงกลางและเม่นก็เป็นเหมือนศูนย์รวมใจแล้วขณะเดียวกันเม่นก็มีปัญหาทำให้ทุกๆคนเข้าใจปัญหาคนอื่นว่าคนอื่นเจอหนักกว่าเราอีกแล้วทำให้เราเบาลงในเรื่องของความคิดหลายๆปัญหาเหมือนกันอะไรเงี้ยในมุมของตัวละครเนาะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นศูนย์รวมใจประมาณนึงแล้วก็มีการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจไปนะเมื่อกี้อาจจะแอบแซวว่าเดี๋ยวต้องไปหาครูเทียนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มีความคล้ายละไมคล้ายนิทานพันดาวนิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็ได้อยู่กับน้องแฟนแต่เหมือนตอนจบเหมือนเขาต้องไปเรียนที่ชลบุรีไหมเหมือนเขาต้องกลับไปเรียนที่นู่นแล้วไปนอนที่นู่นเนาะแล้วก็แบบว่าเหมือนไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเหมือนต้องไปใช้ชีวิตที่นู่นเหมือนกันอาจจะสอบติดที่นู่นก็ถือว่าเป็นซีรีส์12 ตอนที่สำหรับเรารู้สึกว่ามันสร้างความประทับใจในหลายแง่มุมเนาะแล้วก็ได้เห็นความเป็นแบบความจิ้นแล้วก็ความแบบเคมีใหม่ๆระหว่างโอมกับเล้งอะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าดูมากๆได้เพื่อนพี่หลายคนที่ดูเรื่องนี้ก็บอกว่าชอบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดูเรื่องนี้แล้วก็โอเคบางคนขนาดตีตั๋วไปดูรอบไฟนอลราวเลยไม่ใช่ไฟนอลราวไปตีตั๋วไปดูไฟนอลพิโซดในโรงภาพยนตร์นะกับน้องๆรู้สึกว่าก็แสดงว่าชอบจริงๆนะว่าดีจริงๆนะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะผมกับเรื่องนี้คิดแนบรับจ้างรักเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าอาทิตย์หน้าเขาประกาศไลน์อัพเราจะเห็นน้องๆ2คนนี้ในซีรีส์เรื่องไหนอีกในอนาคตหรือเขาจะมีเรื่องคู่กันอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นเรื่องเดี่ยวๆของเขาที่เขาจะไปแยกเจอกับคนนู้นคนนี้นะครับคนในเรื่องอื่นๆเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะใกล้นี้แล้วอีก 3-4 วันข้างหน้านี้เองนะฮะเราก็จะได้รู้แล้วว่าไลน์อัพ2025นะครับผมเป็นยังไง EP นี้ปีนี้เขามาในแนวของการที่แบบเป็นแบบโต้คลื่นเนาะโต้คลื่นเดี๋ยวรอดูซิว่าโต้คลื่นมันคือคลื่นลูกใหม่คลื่นลูกเก่าเนี่ยมันจะสร้างบริการอะไรให้กับ JMTV ในปี 2025 นะฮะโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ติดตามกันมาตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามด้วยเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะฮะใครยังไม่กด subscribe ช่วยกด subscribe ด้วยนะครับอย่ามาเป็นดูกันอย่างเดียวนะช่วยกด subscribe เป็นเพื่อนด้วยนะครับวันนี้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่เรื่องหน้าและเรื่องอื่นๆในอนาคตนะครับผมที่เราจะได้เจอกันวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย